สวัสดีครับผมนัดปั่นไปแดกไปครับตอนนี้ผมอยู่แถวปากน้ำสมุทรปราการครับและที่ผมยืนอยู่ก็คือวัดกลางนะครับเขาเรียกว่าวัดกลางผมเพิ่งเคยมาตรงปากน้ำครั้งแรกนะครับก็คือปกติผมจะปั่นอยู่แถวพระประแดงใช่ไหมแล้วก็เคยไปไกลสุดก็แถวปู่เจ้าฝั่งนู้นนะครับไกลสุดก็พระมหาสมุทรเจดีย์นะครับผมและพระมหาสมุทรเจดีย์ความจริงข้ามเรือจากแถวนี้ได้นะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูตลาดปลานะฮะตลาดอาหารทะเลแล้วก็จะลองข้ามไปดูนะครับว่ามันข้ามได้จริงไหมและแถวปากน้ำนี่ครับแถวปากน้ำสมุทรปราการเนี่ยมันก็ยังมีวัดมีร้านอาหารยังมีสถานที่ท่องเที่ยวเช่นเลยไปหน่อยก็ไปบางปูนะครับก็เดี๋ยววันหลังค่อยมาสำรวจนะฮะเพราะผมตอนนี้ก็พอรู้ทางคร่าวๆแล้วนะฮะเนี่ยฮะวัดแบบมอญนะครับซึ่งตั้งแต่พระประแดงมาจนถึงปากน้ำสมุทรปราการเขาจะทำแบบนี้นะครับไอ้พวกช่อฟ้าใบละกาแบบวัดทั่วไปมันจะเป็นแบบนี้นะอันนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวดูตรงนี้ดีกว่านะฮะสวยดีก็มีอายุผ่าน6 รอบมาแล้วนี่คือมณฑปพระพุทธบาทจำลองในวันราวนี้ก็ยังเห็นมีแต่เธอคนเดียวที่ยังวุ่นในธุรกิจทางโลกอีกมากเคยพูดว่าอายุครบ5 รอบแล้วจะปลดตัวเองเพื่อพักผ่อนนี่เป็นพระมณฑปเก่าจริงฮะดูสิเก่ามากเลยครับนี่ฮะพระพุทธรูปเก่าวัดกลางวรวิหารนะหลวงปู่ทวดครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปตลาดนัดทะเลดีกว่าแถวนี้นะฮะยังมีรถนี่ครับผมรถจีบผมสังเกตนะตัวเมืองตามต่างจังหวัดเนี่ยส่วนมากจะอยู่ติดแม่น้ำไม่ว่าจะเป็นแม่กลองนะครับอยุธยาหรือมหาชัยอะไรพวกนี้ส่วนมากก็จะอยู่ริมแม่น้ำทั้งนั้นนะนี่ก็เห็นจากริมแม่น้ำเอาตลาดปากน้ำจอดปากน้ำก็ปากน้ำจริงๆนะครับกว้างมากนะไปตรงนู้นอ่าวไทยเนี่ยตอนพ่อผมตายนะครับก็มาลองคาที่เนี่ยครับปากน้ำเนี่ยนะครับสมุทรปราการเนี่ยแต่ตอนนั้นนั่งเรือของโรงเรียนนายร้อยนะครับปากน้ำสมุทรปราการโอ้ตลาดอาหารทะเลนะฮะตลาดปากน้ำนี่ครับก็ตรงนี้มันก็รับของจากทะเลคล้ายๆมหาชัยนะฮะนี่ครับมันกุ้งนะฮะไอ้มันกุ้งอย่างนี้นะครับเอาไว้ทำต้มยำอร่อยปูทะเลเนื้อก็ราคาพอๆกับมหาชัยนะครับกุ้งนะโอ้กระเบนครับอันนี้ปลานกแก้วมั้ง80 100 50 80 30 50โอ้1 2 3 5ไซส์เยอะเลยปลาผักเก๋ากุ้งนะฮะหนวดหมึกนะครับน่าไปย่างกินนะแต่ผ
ผมคงมาดูเฉยๆนะเพราะว่าซื้อกลับบ้านไปมันก็ไม่ได้นะเอาจักรยานมาโอกระเบนครับจานละ20เลยหนวดหมึกซาบะนะครับเอาไปย่างเกลืออร่อยแต่ผมทำไม่เป็นหรอกน้ำจืดก็มีปลาทับทิมอย่างเงี้ยนี่ขนาดผมมาตอนบ่ายๆนะเนี่ยบ่าย2ก็ยังแบบว่ามีเยอะอยู่นะฮะตรงริมน้ำนะไม่รู้ตรงนี้ท่าเรือข้ามฟากหรือเปล่าท่าเรือข้ามฟากอยู่ตรงโน้นท่าเรือข้ามฟากอยู่โน้นนะอาหารแห้งก็มีครับคล้ายๆที่มหาชัยเลยนะฮะพวกปลาหมึกปลาหวานอะไรอย่างเงี้ยฮะราคาพอกับมหาชัยเลยนะฮะนี่50 บาทปลาหวานซื้อที่นี่ก็ได้ถ้าคนอยู่แถวนี้นะฮะไม่ต้องไปถึงมหาชัยข้างในก็ยังมีนะฮะตุ้งครับตัวใหญ่เลยจ้า หลากหลายขนาดของหมึกหอมหมึกไข่นะครับหมึกกล้วยปูม้านะครับปูม้าไข่คือเนื้อปูแกะอันนี้ทำไข่เจียวได้นะปูไข่ทะเล750ตัวเมียนะเนี่ยผมจะลองข้ามเรือนะฮะไปฝั่งนู้นดูนะครับไปพระมหาสุดเจดีย์นะก็คือวันนี้มันจะมีงานอยู่แถวนี้นะครับทางเข้ามาผมเห็นมีงานเป็นแบบงานวัดอะไรอย่างนี้นะฮะผมก็ยังไม่อยากถ่ายในตรงรอบๆนี่นะฮะในวันนี้ผมจะไปถ่ายฝั่งนู้นก่อนนะครับวันนี้นะครับก็ผมรู้ทางแล้วเดี๋ยววันหลังมาใหม่แล้วค่อยไปบางปูอะไรด้วยนะฮะวันหลังโอเคไปกันเลยครับเดี๋ยวเราข้ามท่าเรือกันนะไปฝั่งนู้นเนี่ยคืนนี้น่าจะมีแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเหมือนงานวัดอ่ะทำบุญทำอะไรนะมีงานชัวร์นะประตูพระธาตุนะฮะประตูพระธาตุตอนนี้ได้โปรยให้กับประตูพระธาตุนะครับนี่จะข้ามไปฝั่งพระมหาสมุทรเจดีย์11 บาทครับเข้า3 ทุ่มนะครับเรือแต่เขาบอกวันนี้มี24 ชั่วโมงจริงเปล่าบอกวันนี้มีงานเราข้ามไปข้ามสุดที่ข้ามมาฝั่งพระมหาสมุทรเจดีย์นะฮะตลาดตรงนี้ผมเคยพามาถ่ายนะครับตอนคลิปแรกๆเลยเพราะว่าวันนี้ที่พระมหาสมุทรเจดีย์มีงานคนเลยข้ามมาเยอะไม่ต้องรีบครับสัก4 โมงก็กลับกันตอนนี้บ่าย2เองอ๋อเขามีงาน2 ฝั่งเลยนะฝั่งนี้ก็มีฝั่งโน้นก็มีนะครับครั้งหนึ่งจำได้แต่ผมคงอยู่ไม่ถึงกลางคืนนะฮะผมคงอยู่แค่ประมาณ4 โมง
เขากลับดึกไม่ดีนะครับกับเรือตรงพระประแดงเข้าไปแล้วครับทำสุดจริงอย่างนี้ก็ดีนะคือมีงานสองฝั่งไม่ได้มีงานฝั่งเดียวคือผมไม่รู้นะว่าเขามีงานวันนี้นะผมก็ดุมๆมาตามสไตล์นั่นแหละครับไม่เคยรู้เลยที่ไหนมีงานเวลาไปเจอที่ไหนมีงานส่วนมากเป็นงานบังเอิญครับไม่เกินชั่วโมงนะเดี๋ยวก็จะเริ่มมากแล้ว คืนนี้มีแน่นอนครับประมาณบ่าย3 4นี่ก็จะเริ่มมากแล้วเราจะได้ทำบุญได้สะดวกทำบุญได้แบบสบาย 18 ถึง 29มาถึงแล้วเชิญครับตอนนั้นมาไม่มีคนนะครับไหว้นะลูกนะบูชาครูบาอาจารย์เราเป็นศิษย์มีครูนี่ถ้ามหาสุดเจดีย์นะครับเจดีย์ใหญ่นะครับแต่วันนี้การวัดเนี่ยคนมาเยอะวันนั้นมาไม่มีคนเลยนะฮะเขามีชานมไข่มุกนะครับแต่ผมไม่กินคุณไข่นะครับเพราะคุณไข่เป็นคามิผมกินไม่หลบพูดเล่นผมไม่ชอบเม็ดไข่มุกเนี่ยผมชอบเวลากินน้ำอะไรก็แล้วแต่นะครับผมชอบแบบว่าดูดแล้วมันลื่นคอไม่ชอบอะไรมันติดในคอครับจะใส่วุ้นใส่ไข่มุกหรือใส่อะไรผมไม่ชอบครับผมชอบกินแบบน้ำก็น้ำไปเลยสดชื่นเดี๋ยวผมจะข้ามไปนี่ครับป้อมเนี่ยป้อมปืนใหญ่กลางแม่น้ำเสื้อสมุทรผมก็เคยพามาแล้วแหละทั้งป้อมเสื้อสมุทรทั้งพระมหาสมุทรเจดีย์นะแต่นั่นเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะซึ่งผมเองก็ลืมไปหมดคือตอนที่ผมมามันเงียบเลยนะเพราะมันไม่มีงานนะแล้วตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าตรงนี้มันมีเรือมานี่ครับข้ามไปได้ข้ามไปป้อมหมีเสื้อสมุทรฝั่งนู้นนะครับคือผมไม่รู้ไงว่ามันมีเรือข้ามฟากเรือเล่นในคลองเนี่ยความจริงมันไม่ใช่คลองนี่มันเป็นเกาะก้อนนี้เป็นการมาครั้งที่2นะฮะผมลองข้ามมาดูนะฮะแต่ขากลับผมคงกลับฝั่งนู้นนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดกลับฝั่งนี้มันวิ่งเส้นอย่างเงี้ยเส้นสุขสวัสดิ์โอ้โหรถบรรทุกเยอะแต่ผมไว้เช็คใน Google Map อีกรอบหนึ่งนะครับผมไม่เข้าใจเลยตึกนี้เขาปล่อยให้ล้างว่ะไม่มีคนอยู่มันเป็นตึกที่ไว้ข้ามไปนี่ครับข้ามขึ้นไปฝั่งนู้นแหละถึงแล้ววิวสวยๆนะครับวันนี้คนข้ามไปเที่ยวเยอะนะอย่างที่บอกข้างล่างมีงานวัดถ้างานตรงนี้โอ้โหไม่มีใครมาเที่ยวเลยเงียบนะครับนี่แกเรือข้ามฟากมาเขาบอกวันนี้มีทั้งวันนะครับดังนั้นผมไม่ต้องรีบมากแต่อย่างน้อย 4-5 โมงก็ควรกลับแล้วแหละบรรยากาศดีๆนะครับฝั่งนี้มันก็เป็นเหมือนป่าชายเลนแล้วแหละสถานที่ดีๆอย่างนี้นะฮะมาแล้วมาอีกได้ครับนี่ครับป่าชายเลนนะครับคนเขาก็เดินข้ามกันมานะฮะโอ้โหผมเคยพามาแล้วแหละแต่ตอนนั้นมันคลิปแรกๆเลย
นะครับคลิปแรกๆมากคงไม่มีใครย้อนกลับไปดูแล้วหรอมั้งก็พามาหล่อเลยนะมาท่องเที่ยวกันเนี่ยวนไปก็วนมาไอ้ตรงนี้มันเป็นเกาะนะฮะมาถึงแล้วป่าชายเลนเนี่ยมันเป็นเกาะนะเนี่ยถ้าเปิดแผนที่ดูคุณจะเห็นว่าไอ้ฝั่งที่ผมข้ามมามันจะเป็นเกาะกลมๆเล็กๆแค่นั้นเองนะฮะไม่รู้เกาะขุดหรือเกาะธรรมชาติเหมือนกันนี่ฮะก็ออกมาชื่นชมธรรมชาติกันแต่วันนี้ปลาตีนมันขึ้นไหมส่องดูหน่อยดิวันนี้เหมือนน้ำมันลงอ่ะปลาตีนไม่ขึ้นเพราะว่าที่มีปลาตีนน้ำมันต้องแฉะกว่านี้นะฮะคือมันต้องเป็นแอ่งนี่มันแห้งเกินปลาตีนมันไม่ขึ้นมานะฮะไม่มีปลาตีนเลยไม่เป็นไรโน่นนะครับคนเขาก็ข้ามมาเที่ยวกันนะนั่งพักแป๊บหนึ่งครับขี่มาวันนี้ก็40 กิโลมั้งโน่นฮะเรือข้ามฟากที่ผมข้ามมาเมื่อตะกี้นี่ครับข้ามไปข้ามมาเดี๋ยวผมก็ต้องข้ามสะพานกลับนะครับขากลับก็พอผมมาแถวนี้ที่ไรนะครับแถวภาพมหาสมุทรเจดีย์นะผมนึกถึงเรื่องหนึ่งครับก็ตอนนั้นนะครับที่ผมมารู้สึกจะคลิปที่ชื่อว่าเที่ยวพระมหาสมุทรเจดีย์ครับก็นานมากแล้วนะผมก็ตอนนั้นไม่ค่อยรู้เส้นทางนะแล้วก็มาผมก็ไปถ่ายตลาดถ่ายอะไรเงี้ยไม่ใช่ตลาดนี้นะครับมันมีตลาดหนึ่งตรงหัวมุมถนนนะฮะเป็นตลาดสดผมเข้าไปถ่ายครับผมจำได้แม่งไล่ผมเว้ยมันไม่ใช่ไล่ธรรมดาแบบว่าให้น้องครับห้ามถ่ายนะแม่งขนาบข้าม2 คนครับแล้วแม่งขู่ครับว่าเฮ้ยมาถ่ายทำไมเป็นพวกไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ตอนนั้นผมก็ตกใจนะครับผมก็เลยเอาตัวรอดไว้ก่อนก็เลยไม่ถ่ายนะฮะก็วันนั้นโหน่ากลัวนะผมจำได้หลังจากนั้นผมก็เลยเป็นบทเรียนคือสังเกตไหมครับว่าผมไม่ค่อยไปถ่ายตามตลาดสดมี2 ที่นะครับที่ผมเคยโดนไล่คือตลาดสดนะฮะกับพวกสถานที่ราชการที่ราชการผมเข้าใจได้นะฮะแต่ตลาดสดเนี่ยแหละนะฮะมันจะหวงไปไหนนะฮะแต่ตลาดพวกนั้นมันคงกลัวคู่แข่งมั้งครับมันเลยไล่ผมนะไม่ให้ถ่ายกูก็ไม่ถ่ายนะก็มีที่อื่นอีกเยอะนะให้ผมถ่ายนะครับโอเคหายเหนื่อยแล้วเดี๋ยวผมเข้าไปในป้อมดีกว่านะฮะก็งานวัดพระมหาสมุทรเจดีย์นะครับ2 ฝั่งเลยนะเที่ยวเดินฝั่งโน้นแล้วมาฝั่งนี้ต่อแต่ออกเย็นมากก็ไม่ดีครับเดี๋ยวผมออกไม่ได้นะครับแออัดคนเยอะนะฮะผมไม่อยากกลับทางสุขสวัสดิ์รถบรรทุกมันเยอะเดี๋ยวน้อยไปทางสุขุมวิทตัดเข้าปู่เจ้าเลยก็ดีเหมือนกันฮะจำได้ตอนนี้เขาเปิดให้เข้าไหมนี่ฮะมันเป็นคลองนะให้ดูมันเป็นคลองยังไงนู่นเห็นไหมฮะมันทะลุไปแม่น้ำอีกฝั่งหนึ่งแล้วมันเป็นคลองเล็กๆนะฮะแล้วตรงนี้มันก็เป็นเกาะนี่ครับเป็นเกาะเล็กๆให้กว้างนะครับนู่นก็ทะลุคลองเนี่ยเป็นเกาะอย่างที่บอกป้อมนี่ก็เป็นที่ท่องเที่ยวของกองทัพเรือนะโอเคฮะมาแล้วมาอีกได้ครับสถานที่แบบท่องเที่ยวแบบดีๆอย่างนี้นะคือผมไม่อยากถ่ายงานวัดไงนะงานวัดที่ไหนมันก็เหมือนกันผมชอบมาถ่ายที่ธรรมชาติอะไรเงี้ยที่ประวัติศาสตร์อะไรงี้มากกว่าโอเค What the fuck
มันเตี้ยมากเลยอ่ะเนี่ยเขาก็ข้ามมาเที่ยวกันนะฮะก็ปืนใหญ่นั่นแหละฮะปืนเสือหมอบใส่ลูกตรงนี้นะนี่ถ้าเกิดคนโดนยิงนี่คงตัวขาด2 ท่อนเลย4 ท่อนเลยแหละผมก็ไม่แม่นประวัติศาสตร์นะว่าเขามาสร้างสมัยใดนะครับอาจจะต้นรัตนโกสินทร์หรือกรุงศรีอยุธยาไม่แน่ใจสวยครับมากี่ครั้งก็ประทับใจนะฮะอยู่ตรงปากน้ำพอดีก็ผมว่าเดี๋ยวจะไปแล้วนะฮะนี่ก็3 โมงจะ4 โมงแล้วนะไม่อยากกลับบ้านดึกมากตรงนี้ก็ปากน้ำจริงๆครับโอ้ยเมื่อยนะเนี่ยวันนี้มาเนี่ยฮะปากน้ำเราเห็นปากอ่าวเลยโอ้โหเห็นเรือจอดตรงปากอ่าวเนี่ยว้าวสวยจังโอเคครับผมก็พามาเที่ยวแค่นี้นะฮะก็วันหลังจะมาเส้นปากน้ำอีกนะครับก็มาสำรวจทางนะฮะอาจจะไปถึงบางปูคราวหน้านะโอเคครับถ้าเกิดหากชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกด Subscribe หน่อยผมไปแล้วครับ